แก้นอนกรนด้วยสมุนไพรเคล็ดไม่ลับวิธีแก้นอนกรนแบบเห็นผลชัดเจนด้วย4สมุนไพรใกล้ตัวสูตรสมุนไพรแก้นอนกรนกินแล้วหายบำรุงสุขภาพด้วยสำหรับคนที่กำลังประสบปัญหาการนอนกรนหรือคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยานอนกรนเสียงดังจนคนรอบข้างไม่เป็นอันหลับอันนอนวันนี้เรามีวิธีแก้นอนกรนแบบธรรมชาติมาแนะนำก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าการแก้นอนกรนยังไม่มีวิธีการใดที่รักษาได้เห็นผลแบบ 100%แต่3วิธีที่จะนำมาแนะนำในวันนี้มีคนเคยนำไปทดลองทำดูแล้วปรากฏว่าให้ผลค่อนข้างน่าพอใจอีกอย่างวิธีนี้สามารถทำได้ด้วยตัวเองไม่มีการลงทุนอะไรดังนั้นคงไม่เสียหายหากคุณจะลองไปทำตามดูซึ่งการรักษาโรคนอนกรนนั้นจำเป็นต้องใช้สมุนไพรในครัวเข้าช่วยไม่ว่าจะเป็นหอมแดงยิ่งแก่ยิ่งดีกลิ่นฉุนของหอมยังช่วยให้เกิดความชุ่มชื้นในลำคอและช่วยให้ระบบหายใจทำงานดีขึ้นนอกจากนั้นยังมีสรรพคุณแก้หวัดคัดจมูกลดไขมันอุดตันในหลอดเลือดสาวๆหนุ่มๆที่ไปเที่ยวค้างคืนจำเป็นต้องมีติดตัวหรือติดรถไปด้วยเพื่อรักษาโรคนอนกรนพริกขี้หนูสารแคปไซซินในพริกจะช่วยลดการหดเกร็งของกล้ามเนื้อรอบหลอดลมทำให้หายใจโล่งและเกิดความชุ่มชื้นในลำคอการนอนกรนก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปขิงยิ่งแก่ยิ่งดีสำหรับบางคนไม่ชอบทานขิงสดอาจทุบให้แตกนำไปต้มเอาน้ำดื่มจะช่วยให้ระบบทางเดินหายใจทำงานสะดวกขึ้นพร้อมให้ความสดชื่นด้วยใบแมงลักมีฤทธิ์ในการแก้หวัดและโรคหลอดลมอักเสบจึงช่วยให้ระบบหายใจทำงานดีขึ้นวิธีปรุงหอมแดงปลอกเปลือก 4-5 หัวล้างน้ำให้สะอาดทุบนิดหน่อยพริกขี้หนูล้างน้ำสะอาด 5-7 เมล็ดทุบพอแหลกขิงยาวสัก10 เซนทุบพอแหลกใบแมงลัก1 กำมือทั้งหมดใส่หม้อใส่น้ำพอประมาณท่วมหลังมือรอเดือดยกลงดื่มอุ่นๆดื่มก่อนนอนทุกวันกรนเบาลงถึงขั้นหายกรนส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นสุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ